Nan Channel, where family fun happens. มาเรียนรู้เรื่องสระกันเถอะสระสระเฟื่องยาวนึกจำง่ายเรียนได้สนุกจังมีหลังคาด้านบน2 ขีดนั้นมาเริ่มเรียนกันเรื่องสระแบบมีตัวสะกดจะลดรูปหมดตัวหายไปเริ่มโดยพยัญชนะสระตัวสะกดไว้มาเรียนรู้เร็วไว้สระง่ายจังปืนบออันว่าปืนดอกดออันว่ายืดดอกมอไม่อันว่าฟอปืนบอไม้โทอันว่าฟื้นตื่นแต่เช้ามืดยืนยืดออกกำลังดื่มนมที่หลังอาหารเช้าอิ่มแล้วสดชื่นกระโดดลงพื้นเอาจานไปคืนแม่ปลื้มใจจริงสระแบบมีตัวสะกดจะลดรูปหมดตัวหายไปเริ่มโดยพยัญชนะสระตัวสะกดไว้มาเรียนรู้เร็วไว้สระง่ายจังสระแบบนี้ตัวสะกดจะลดรูปหมดตัวหายไปเริ่มด้วยพยัญชนะสระตัวสะกดไว้มาเรียนรู้เร็วไว้สระง่ายจังอันว่าอื่นหอเราดอว่าอื่นหอนับดออันว่าหนึ่งมอไม่โทอันว่าปืนสระเขียนง่ายแสนสนุกจำได้ไม่หยุดเปิดฟังทุกวันสระแบบมีตัวสะกดนั้นเรียนเข้าใจง่ายจังสนุกจริงอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ